วันนี้นะคะดาวก็จะเอาแพรเซี่ยงไฮ้เยอะๆแบบนี้นะคะเอาไปปลูกที่นาค่ะขอบอกว่าดาวปลูกแป๊บเดียวเองนะคะเต็มพื้นที่เลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าดาวจะเอาแพรเซี่ยงไฮ้เยอะๆแบบนี้นะคะไปปลูกแบบไหนค่ะไวจนแม่ตกตะลึงเลยเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะปลูกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะเยอะๆแบบนี้เลยค่ะแต่เวลามีไม่น่ามากนะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวให้เสร็จเลยค่ะเดี๋ยวดาวจะปลูกนี่ค่ะตามแนวนี้เลยเอามาปลูกไว้หน่อยนึงแล้วนะคะนี่เดี๋ยววันนี้ก็จะเอามาปลูกเพิ่มค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีที่ดาวใช้ในการปลูกแพรเซี่ยงไฮ้เยอะๆในเวลาแค่แป๊บเดียวเองค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยก่อนอื่นนะคะขอบอกว่าดินตรงนี้นะคะเป็นดินที่ตักขึ้นมาในการขุดลอกคูนะคะก็จะเป็นดินที่ร่วนค่ะแล้วก็มีสารอาหารอยู่แล้วเราก็จะขุดพรวนดินค่ะอันนี้ก็ขุดง่ายๆเลยนะคะขุดให้ดินละเอียดที่สุดนะคะแต่ว่าท่านผู้ชมมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็เอามาโรยพร้อมกับการขุดพรวนดินแบบนี้ไปเลยค่ะเราก็จะขุดตามยาวแนวริมคูของดาวแบบนี้ไปเลยนะคะวันนี้ที่เอามาปลูกนะคะเราก็ดึงมานะคะมีทั้งแพรเซี่ยงไฮ้แล้วก็คุณนายตื่นสายด้วยค่ะพรวนดินให้ละเอียดที่สุดนะคะแล้วก็เกลี่ยดินให้เรียบๆหน่อยค่ะเมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะเราก็จะเอาแพรเซี่ยงไฮ้ที่เราดึงมานะคะซึ่งมันก็เป็นกอเป็นกิ่งนะยาวๆเลยเอามาวางค่ะที่เห็นนี่จะมีทั้งแพรเซี่ยงไฮ้แล้วก็คุณนายตื่นสายด้วยนะคะเอาวางให้ทั่วๆนะคะเหมือนว่าเราเกลี่ยวางเกลี่ยให้เต็มพื้นที่ค่ะแบบนี้เรียบร้อยนะคะเราก็จะเอาจอบสับเลยค่ะอาจจะดูโหดไปสักนิดแต่วิธีนี้เนี่ยนะคะขอบอกว่าใช้ได้ผลดีมากๆเลยค่ะสับให้คุณนายตื่นสายแล้วก็แพรเซี่ยงไฮ้ของเราเนี่ยขาดเลยนะคะขาดเป็นท่อนๆเลยค่ะลักษณะนะคะก็จะนอนๆไปกับพื้นเนี่ยแหละค่ะเนี่ยค่ะสับเลยนะคะให้เล็กๆก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคุณนายตื่นสายแล้วก็คุณแพรเซี่ยงไฮ้นะคะเขาจะออกรากที่ข้อใบค่ะเนี่ยค่ะสับแบบนี้ไปเลยนะคะเนี่ยค่ะสับแบบเร็วๆกันไปเลยนะคะเรียบร้อยแบบนี้นะคะดาวก็จะรดน้ำค่ะในครั้งแรกรดไปเลยนะคะและหลังจากนั้นอีก 2-3 วันก็ฝนตกตลอดค่ะก็ไม่ต้องรดนะคะช่วงแรกต้องรดน้ำหน่อยนะคะแบบนี้ค่ะรดให้ชุ่มมากๆเลยที่นี่ก็จะรดง่ายนะคะเพราะว่ามีคูน้ำอยู่แล้วค่ะที่นาดาวนะคะเวลามานาก็รดจะรดเช้ารดเย็นก็ได้นะคะตามสะดวกเลยค่ะทีนี้นะคะถนนสายนี้นะคะข้างคูนาดาวเนี่ยก็จะเป็นถนนสายแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะและนี่ก็เป็นนาดาวนะคะเดี๋ยวดาวจะขนมานะคะขุดยาวให้ไปยันนู่นเลยค่ะนี่นะคะอีกประมาณครึ่งเดือนนะคะเดี๋ยวมาดูแพรเซี่ยงไฮ้สวยๆกันค่ะเดี๋ยวก็สวยแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ